สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่อง DD Travel Talk ครับสำหรับช่องของเราทำหน้าที่รวบรวมและถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางของชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยในรูปแบบสารคดีแนวเล่าเรื่องครับสำหรับเสียงบรรยายในคลิปนี้ผมเลือกใช้ระบบ AI ในการช่วยพากย์เสียงครับเนื่องจากตัวผมเองที่เป็นเจ้าของช่องไม่สะดวกที่จะอ่านบรรยายด้วยเสียงของตัวเองครับแต่ผมขอรับประกันกับเพื่อนๆทุกคนตรงนี้เลยนะครับว่าทุกเรื่องราวและทุกคลิปวิดีโอที่ช่องของเรานำมาถ่ายทอดนั้นเป็นเหตุการณ์และประสบการณ์การเดินทางที่มีอยู่จริงจากคลิปต้นฉบับทั้งหมดครับโดยทางเราจะใส่ลิงก์ช่องต้นฉบับไว้ให้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปเพื่อให้เพื่อนๆตามไปรับชมแบบเต็มๆกันได้ครับก่อนที่เราจะไปร่วมลุยรถทริป 3,000 กิโลเมตรไปกับพวกเขาผมอยากให้เพื่อนๆรู้จักกับนิกและมัทธิวเจ้าของช่อง Next Meridian Expedition ให้มากขึ้นสักนิดครับพวกเขาไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวทั่วไปครับแต่เป็นคู่รักนักเดินทางสายลุยที่ตัดสินใจทิ้งชีวิตปกติออกเดินทางด้วยรถ Land Rover คู่ใจที่พวกเขาสร้างขึ้นเป็นบ้านเคลื่อนที่สั่งสมประสบการณ์เดินทางมานานกว่า 3 ปีผ่านเส้นทางโหริโหดมาทั่วทั้งยุโรปอเมริกาออสเตรเลียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับสไตล์การทำคลิปของพวกเขาคือการทำสารคดีท่องเที่ยวเชิงลึกไม่เน้นแค่ภาพสวยงามแต่เน้นในการเข้าถึงวิถีชีวิตผู้คนท้องถิ่นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในดินแดนห่างไกลและที่สำคัญคือพวกเขามีทักษะการเล่าเรื่องที่เปี่ยมไปด้วยพลังบวกครับและการมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้คือหนึ่งในบทสรุปของการเดินทางรอบโลกครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขาครับพวกเขาไม่ได้ตั้งใจแค่มาเที่ยวแต่ตั้งใจมาเพื่อทำความเข้าใจหัวใจของประเทศไทยผ่านการขับรถสำรวจด้วยตัวเองครับและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความจริงใจและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงโดยไม่มีบทสคริปต์ปรุงแต่งแต่อย่างใดครับด้วยประสบการณ์การเดินทางรอบโลกที่สั่งสมมานานนับปีเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องมาเยือนประเทศไทยพวกเขาจึงวางแผนการเดินทางครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายจากมาเลเซียสู่หัวใจของประเทศไทยเราครับภารกิจ 3,000 กิโลเมตรจึงได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ครับพวกเขาตัดสินใจทำรถทริปครั้งใหญ่พวกเขาขับรถ Land Rover คู่ใจเดินทางข้ามพรมแดนจากมาเลเซียข้ามเข้ามาสู่ดินแดนประเทศไทยเราครับแต่การเข้ามาในไทยครั้งนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนการท่องเที่ยวทั่วไปครับเนื่องจากระเบียบการเอกสารของรถยนต์ที่ค่อนข้างจะเข้มงวดและที่ตลกก็คือเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้พวกเขาถ่ายเอกสารพวกเขาจึงต้องนั่งเขียนเอกสารชุดเดิมซ้ำด้วยลายมือตัวเองถึง2 รอบจนนิกถึงกับแซวว่านี่คือขั้นตอนการทำเอกสารที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่พวกเขาขับรถเที่ยวมาทั่วโลกเลยทีเดียวเลยครับทันทีที่ล้อรถของพวกเขาแตะแผ่นดินไทยสิ่งแรกที่พวกเขาทำตามธรรมเนียมเวลาเข้าประเทศใหม่ก็คือการเปิดวิทยุฟังเสียงเพลงและรายการท้องถิ่นเพื่อซึมซับสำเนียงภาษาและวัฒนธรรมก่อนที่พวกเขาจะมุ่งหน้าออกจากทางใต้เพื่อไปถึงจุดหมายแรกครับเป้าหมายแรกของพวกเขาคือการขับรถไปที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับและความตั้งใจสำหรับคืนแรกก็คือการเอาล้อรถทั้ง4 ล้อไปวางจอดบนหาดทรายให้ได้แม้จะไปถึงดึกดื่นปาเข้าไป5 ทุ่มแล้วก็ตามครับFirst night in Thailand, we slept at the beach. We are very ambitious for that first night. We said 4 wheels in the sand or nothing. เช้าวันใหม่เปิดฉากขึ้นด้วยวิวทะเลสีครามและหาดทรายขาวพวกเขาใช้เวลาช่วงวันหยุดพักผ่อนหย่อนใจนั่งมองทะเลและทำความสะอาดตัวรถแต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับในขณะที่พวกเขากำลังตั้งแคมป์อยู่ริมหาดจู่ๆก็มีกลุ่มชาวประมงท้องถิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาทักทายครับแทนที่จะไล่หรือเตือนให้ออกไปชาวประมงไทยกลับชวนนิกกระโดดขึ้นเรือออกไปลากอวนหาปลาในทะเลตอนเย็นด้วยกันซะงั้น
ภาพความสนุกสนานของการล้อมวงช่วยกันดึงอวนและการแบ่งปันรอยยิ้มทำให้พวกเขาประทับใจในน้ำใจของคนไทยอย่างมากครับจนถึงกับเอ่ยปากชวนกันไปเที่ยวกันต่อบนเขาในวันถัดไปนี่ก็คือเสน่ห์ของเมืองไทยที่ไม่มีในคู่มือท่องเที่ยวเล่มไหนได้บันทึกไว้ครับและนี่แหละครับที่เสน่ห์ของคนไทยเราไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามถ้าได้มาลองสัมผัสกับนิสัยคนไทยเราแล้วก็คุณจะได้รับความรักจากคนไทยแน่นอนครับเพราะคนไทยเราไม่ได้มองคุณแค่เป็นนักท่องเที่ยวแต่พวกเขาจะมองคุณว่าคือเพื่อนคนหนึ่งครับ In the middle, and we'll just pull them out of the nets. Ah, yeah, you have fish. Thanks. Good. Back with their fish and their catch, and now gonna get. หลังจากอิ่มหนำกับบรรยากาศชายหาดภาคใต้พวกเขาก็ได้ขับรถมุ่งหน้าขึ้นสู่เกาะภูเก็ตครับซึ่งภูเก็ตนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่เต็มไปด้วยความคึกคักและสีสันยามค่ำคืนครับที่นี่พวกเขาได้พาเราไปทำความรู้จักกับศิลปะการต่อสู้ประจำชาติอย่างมวยไทยได้เข้าไปชมการแข่งขันชกมวยจริงๆที่เต็มไปด้วยความดุเดือดและเสียงเชียร์กระหึ่มเต็มสนามและระหว่างทางผ่านสวนยางพาราพวกเขาก็ได้แวะเรียนรู้ขั้นตอนการกรีดน้ำยางและทดลองสัมผัสแผ่นยางดิบที่มีความยืดหยุ่นและได้รู้ว่ายางพาราคือหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยครับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของทริปนี้เกิดขึ้นเมื่อมีแฟนคลับชาวต่างชาติชื่อโรเบิร์ตได้ส่งอีเมลมาเชิญชวนให้พวกเขาขับรถไปเยี่ยมเยียนถึงถิ่นคือ Elephant Hills เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึง Elephant Hills ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวอนุรักษ์ธรรมชาติและแคมป์ช้างที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีสิ่งที่ทำให้นิกและมาทิวเดย์ประทับใจจนพูดไม่ออกคือการต้อนรับที่อบอุ่นทีมงานได้จัดเตรียมป้ายต้อนรับที่เขียนชื่อพวกเขาไว้เป็นพิเศษพร้อมทั้งงานฝีมือสุดน่ารักอย่างรูปสั้นช้างน้อยที่ทำมาจากใบไม้สดมามอบให้อีกด้วยที่นี่พวกเขาได้ทำความรู้จักและใกล้ชิดกับช้างเอเชียซึ่งเป็นช้างเรสคิวปลดระวางจากการทำงานในอดีตได้เจอช้างอายุมากถึง69ปีได้เดินไปดูพวกมันลงอาบน้ำและใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขในเขตรักษาพันธุ์แห่งนี้หลังจากประทับใจกับเหล่าช้างแล้วทีมงานก็ได้พาพวกเขาเดินทางไปยังจุดหมายถัดไปนั่นคือการเดินทางเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเขาศกที่นี่พวกเขาได้เข้าพักแรมและได้มีช่วงเวลาพักผ่อนหย่อนใจจากนั้นเจ้าหน้าที่ของอุทยานก็ได้พาพวกเขาเดินป่าลึกเข้าไปเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ถ้ำ We found big spider. So this is poisonous. เมื่อสำรวจถ้ำเสร็จสิ้นแล้วฉากก็ได้ตัดภาพมาที่บรรยากาศอันเงียบสงบที่พวกเขาได้พายเรือเที่ยวชมความงามของผืนน้ำและธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ภายในอุทยานแห่งชาติเขาศกหลังจากที่พวกเขาได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และใช้ช่วงเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ที่อุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วพวกเขาก็ได้ขับรถ Land Rover คู่ใจมุ่งหน้าขึ้นเหนือเพื่อเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยที่นี่พวกเขาได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมชมความวิจิตรงดงามของวัดวาอารามและในระหว่างที่กำลังเที่ยวชมเมืองอยู่นั้นพวกเขาก็ได้พบกับเหตุการณ์สำคัญโดยไม่คาดฝันเมื่อถนนหลายสายถูกปิดชั่วคราวเพื่อเตรียมรับเสด็จและทำให้พวกเขาได้เห็นขบวนเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะเสด็จพระราชดำเนินผ่านอย่างใกล้ชิด
ซึ่งสร้างความตื่นเต้นและความประทับใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก Wow! We've seen the King of Thailand car. And we saw the king And we saw actually. the king. He was wearing monk clothing and he was sitting in the back of the car looking out the window. หลังจากซึมซับบรรยากาศในกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ภารกิจใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อคุณแม่อลิซานดราและน้องชายฟิลิป ได้บินลัดฟ้ามาถึงประเทศไทย เพื่อร่วมทริปในครั้งนี้ด้วยครับ พวกเขาจึงเดินทางไปต้อนรับ และจัดเตรียมรถบ้าน 4x4 อย่าง Ford Raptor ติดตั้งแคมป์เบดแบบพิเศษ ซึ่งถือเป็นรถคันแรกที่เปิดให้ลูกค้าทดลองขับ โดยมีอุปกรณ์ครบครัน ทั้งซิงค์น้ำ ตู้เย็น ถังน้ำ และฝักบัวอาบน้ำกลางอากาศ เพื่อให้ครอบครัวได้สัมผัสประสบการณ์ลุยป่าแบบจัดเต็ม จากนั้นขบวนรถทั้งสองคันก็ได้มุ่งหน้าออกจากเมืองใหญ่ เพื่อเดินทางไปสัมผัสประจนภัยครั้งใหม่ที่จังหวัดกาญจนบุรี และที่นี่เองพวกเขาได้เลือกสถานที่ในการตั้งแคมป์บริเวณริมแม่น้ำที่มีทำเลใกล้ยอดสะพานทางรถไฟสายมรณะเลียบหน้าผาริมแม่น้ำแควซึ่งนิกได้เล่าอธิบายให้ฟังด้วยความทึ่งว่า จุดนี้ไม่ใช่แค่ทำเลตั้งแคมป์ที่สวยงามธรรมดาเท่านั้น แต่มันยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันสะเทือนใจที่อยู่เบื้องหลัง เส้นทางรถไฟสายนี้ถูกสร้างขึ้นโดยกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อเชื่อมต่อกรุงเทพกับย่างกุ้งในประเทศเมียนมา การก่อสร้างต้องอาศัยเฉลยศึกและแรงงานนับแสนคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายในป่าลึก จนมีผู้เสียชีวิตไปกว่า 100,000 คน เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นี้ทำให้การตั้งแคมป์ริมแม่น้ำแควครั้งนี้เต็มไปด้วยความหมายและน่าจดจำสำหรับครอบครัวของพวกเขา หลังจากพักผ่อนและซึมซับประวัติศาสตร์กันแล้ว ความท้าทายครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพวกเขาต้องพาครอบครัวขับรถลุยข้ามแม่น้ำและมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางออฟโรดในป่าลึกของจังหวัดกาญจนบุรี เส้นทางที่พวกเขาต้องเผชิญเต็มไปด้วยหลุมโคลนขนาดใหญ่ ร่องน้ำลึกและกิ่งไม้หนาทึบที่ขวางทาง รถแต่งเต็มพิกัดหลายคันต้องติดลมและเฉี่ยวชนต้นไม้จนต้องหยุดพัก พวกเขาต้องช่วยกันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างทุลักทุเล ทั้งการใช้ที่ขุดดิน เอาท่อนไม้และแผ่นรองล้อมาวางรองยาง และใช้รอกวินส์ดึงรถขึ้นจากร่องโคลนทีละคัน แม้การเดินทางในป่าลึกจะเต็มไปด้วยความยากลำบากและต้องใช้พละกำลังอย่างมาก แต่พวกเขาก็สามารถผ่านอุปสรรคและตั้งแคมป์พักแรมท่ามกลางธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย หลังจากผ่านพ้นบททดสอบอันดุเดือดในผืนป่าของจังหวัดตากมาได้แล้วขบวนรถของพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าเดินทางขึ้นเหนือไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้ายของทริปนี้นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่
ที่เชียงใหม่แห่งนี้พวกเขาได้กลับมารวมตัวและพบปะสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนร่วมทางคนสนิทรวมถึงกลุ่มคนรักรถ Land Rover ชาวไทยที่เคยต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นพวกเขาได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกันทำกิจกรรมสนุกๆทั้งการขี่ม้าและขับมอเตอร์ไซค์ลุยธรรมชาติอันสวยงามก่อนที่ช่วงเวลาแห่งการอำลาจะมาถึงพวกเขาได้ขับรถ Land Rover คู่ใจอำลาประเทศไทยอันแสนอบอุ่นและขับรถข้ามพรมแดนเพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศลาวและจีนเป็นการปิดฉากการเดินทางรถทริประยะทางกว่า 3,000 กิโลเมตรที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มมิตรภาพและความทรงจำอันล้ำค่าที่พวกเขาไม่มีวันลืมและนี่ก็คือบทสรุปของการเดินทางรถทริประยะทางกว่า 3,000 กิโลเมตรที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่ทะเลสวยๆแต่ยังเต็มไปด้วยผู้คนที่เป็นมิตรความปลอดภัยและเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทายหัวใจนักเดินทางก่อนจากกันในวันนี้ทางช่อง DD Travel Talk ต้องขอบคุณช่อง Next Meridian Expedition เจ้าของคลิปต้นฉบับที่สร้างสรรค์เรื่องราวการเดินทางอันยอดเยี่ยมและสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเราเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูคลิปต้นฉบับแบบเต็มๆและกดติดตามช่องของ Nick and Matthew ได้ที่ลิงก์คำอธิบายด้านล่างนี้เลยนะครับและหากชื่นชอบคลิปเล่าเรื่องราวการเดินทางดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DD Travel Talk ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆออกมาให้ชมกันอีกขอบคุณมากๆที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ